มีรายงานล่าสุดว่าเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวของสมเด็จฮุนเซนรุ่น Hawker 800 XP ได้ออกเดินทางจากกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเมื่อช่วงเช้าวันนี้ โดยมีปลายทางคือประเทศจีน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางความตึงเครียดที่พุ่งสูงขึ้นอย่างรวดเร็วบริเวณแนวชายแดนไทยกัมพูชาหลังจากการโจมตีด้วยจรวด BM-21 ที่ทำให้มีผู้บาดเจ็บจำนวนมากรวมทั้งประชาชนและเด็กนักเรียนการเดินทางอย่างกระทันหันของอดีตผู้นำกัมพูชาครั้งนี้กำลังถูกจับตามองจากนานาชาติ Latest report, Somdek Hun Sen's private jet, a Hawker 800 XP, has departed from Phnom Penh, Cambodia earlier this morning and is now en route to China. This comes amid rapidly escalating border tensions between Thailand and Cambodia, following a BM-21 rocket attack that injured many civilians, including schoolchildren. Hun Sen's sudden departure is now under close watch from the international community.